บรรยากาศฝนตกรอบที่สองไหมที่สองเนาะสามแล้วตกไม่หยุดไม่หย่อนข้างหน้าไปแล้วเต้นไปถูทั้งยำก็ไม่ได้กินลงไปแล้วลมมือลมไปแล้วทำเลยผูกไม่ได้เชือกมันติดเชือกจริงๆผูกได้นะได้ลงมันไม่ถึงตอนเนี้ยขายไม่ได้แน่แล้วของจริงเละเลยเนี่ยคราวนี้มันมาข้างหน้าผลทางลาลินย่านะคะ ตอนนี้ดูสภาพถูกแล้วขาละหักนะน่ะโอ้โหคนนึงก็จับมาอยู่แล้วน้องปากแน่แล้วทีเนี้ยใบปากแน่แล้วโชคดีมากเลย